วัดดีครับพี่น้องเสาร์ของวันที่18เนาะคอยนอนรับกันก็ตื่นขึ้นมาน้ำเต็มไปหมดอร่อยเบิ่งเหล่าพี่น้องเบิ่งซอยก่อนนะน้ำเต็มไปหมดตลอดมึงที่ละนี่ขอสิทายแค่ย่อๆได้พี่น้องคอยพาออกไปว่าไรมันเสียอันตอนนี้ตีสี่กว่าเกือบตีห้าเนาะพี่น้องตื่นขึ้นมาน้ำฝนเต็มไปหมดเลยฟ้าตกเบิดขึ้นสอดแกงตกประมาณ4 ทุ่มเนาะจนหอดตานี่ก็ยังบ่ทันได้เอียนพี่น้องยังบ่ทันได้เอียนเลยอ้าวป่าก็เริ่มสิเริ่มห้องละตีบ่ทันได้เอียนเลยอันนี้ก็จะไปแค่ค่อยไปได้เนาะก็สิสอนไปตามอันนี้ค่อยออกไปข้างนอกคักบ่ได้มึงน้ำค่ะน้ำอุดมสมบูรณ์เป็นเลยนี่ละแล้วสิว่ามันอันนั้นบ่ได้เด้นี่ตกลงมามันก่อกันมาหลายหมู่บ้านจะตกบ่พี่น้องบ้านจะตกบ่บ้านเขาตกเลยตกที่เขาทายอันไก่ลังคาเงี้ยนข่อยนี่ก็สิทายออกไปไกลบ่ได้ค่ะมันฝนตกเห็นบ่น่ะของเต็มไปหมดเลยก็ปีนขึ้นมาอีหยังว่าขาวจูนคูนอันปีนขึ้นมาเห็นขาวจูนคูนเลยโอ้ตายตกเอาจนชุ่มเอาจนซ้ำเลยเป็นว่าสิลอยน้ำสาได้พี่ไปหน่อยธรรมดาบ่ธรรมดาเบิ่งซอยกันเด้อนี่ล่ะอย่าลืมเด้อนี่เด้อแต่ว่ามันก็เป็นหนาฝนอยู่แต่ว่ามันตกหล่ะฝนตกหล่ะใกล้สิหมดฝนแล้วมันจังฝนขึ้นมาธรรมดามันสิตกเดือนนั้นเดือนหยังมันก็เดือนนี่แหละวะเดือนนี่แหละแต่ว่ามันผสมประสานกันอยู่ตรงไหนนี่ล่ะพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องนี่ไต่หลังคาอีหยังก็ได้นี่สงสัยสิไหวซ้ำนี่ก็น้องพี่น้องเนาะทำมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานั่งน้ำนี้ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายซีอูค่ะ